วิวนี้มันสวยจริงๆนะทุ่งนากว้างๆแล้วก็เห็นเขาด้วยใช่นี่ก็คือที่บอกคือดอยสุเทพใช่ไหมใช่ดอยสุเทพม่อนแจ่มดีไซน์ฟันทริปเชียงใหม่ในครั้งนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Air Asia ด้วยนะครับเขามีเที่ยวบินมาเชียงใหม่10 กว่าไฟล์ต่อวันเลยนะครับและถ้าอยากจะบินในประเทศไม่ต้องขึ้นที่ดอนเมืองเท่านั้นนะครับสามารถขึ้นที่สุวรรณภูมิได้ด้วยครับถ้าใครคิดจะบินอย่าลืมเลือก Air Asia นะครับยังจำได้อยู่ตอนนั้นที่โพสต์ขายบ้านที่กรุงเทพนะแล้วก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่เชียงใหม่ปุบปับมากปุบปับใช่สุดท้ายทำไมถึงมาเลือกโลเคชั่นตรงนี้มันคือแม่ริมไงใช่แม่ริมเพราะว่าจริงๆคุยกับแฟนว่าแบบเราเป็นคนเมืองนะกรุงเทพคู่แล้วแบบว่าแฟนต้องย้ายมาอยู่ที่นี่มาทำงานอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าคนเมืองจะมาอยู่ในเมืองอีกทำไมอะไรเงี้ยเราอยากได้วิวอยากได้ธรรมชาติอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเลือกแม่ริมเพราะว่าเราเริ่มต้นจากว่า Google Map ก่อนดูว่าระยะทางที่เราคุยกันได้ที่เรายอมรับว่าในการขับเข้าเมืองมาทำงานอะไรเงี้ยของแฟนเนี่ยสัก40 นาทีไหวไหมแล้วก็แบบมาส่องหาโลเคชันใน Google อะไรเงี้ยเฮ้ยโซนนี้น่าจะวิวสวยแล้วก็เข้า Google Street นะจะมีชอบเล่นมากแล้วก็ส่องเลยเอ้ยตรงนี้แบบว่าเวิร์กนะแบบที่โล่งเป็นทุ่งนาเห็นภูเขาแบบรอบหมดเลยซึ่งตรงนั้นกดมาปุ๊บวิวก็คืออย่างนี้เลยใช่แล้วก็เป็นทุ่งนาอะไรกว้างๆแบบนี้เลยใช่ก็แบบเฮ้ยเนี่ยดอยสุเทพนั่นม่อนแจ่มนู่นเชียงดาวแต่มันเห็นเขาโดยรอบอีกนะโดยรอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่างั้นลองมาดูไหมก็เลยขับรถมางานดูกันระยะทางโอเคมาเพราะว่าช่วงนั้นมาตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังตกโอ้โหแบบชอบใช่เลยคราวนี้ก็เลยไปเสิร์ชหาเลยว่าตรงเนี้ยมีใครขายบ้างอะไรเงี้ยแล้วพอเรารู้ข้อมูลปุ๊บเราก็มาอีกทีแล้วเราก็แบบจังหวะมาเจอกับชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาก็บอกตรงนี้เหรอเจ้าของบ้านอยู่เนี่ยคุยนี่พาเขาไปคุยกันปุ๊บเรียบร้อยตกลงเลยแต่จริงๆที่มัน2 ไร่แบบ2 ไร่ใหญ่ไปเราแบบอยู่กัน2 คนแบบว่าดูแลไม่ไหวขอสักไร่นึงเนี่ยแล้วเราแบบว่าจะได้แบบมีที่ทำสวนทำอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เลยได้มาแล้วจริงๆตอนมาดูเนี่ยมีคิดเรื่องอื่นๆใดๆว่าเช่นแบบน้ำท่วมไหมบริบทโดยรอบเป็นยังไงหรือมันมีโอกาสที่จะมีแบบมีคนมาสร้างอะไรแถวนี้ขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยใช่คือตอนก่อนที่จะแบบตกลงใจจริงๆซื้อจริงๆเราก็แบบศึกษาก่อนว่าตรงเนี้ยว่าคอนทัวร์มันเป็นยังไงจริงๆน่าอยู่ใกล้แม่น้ำปิงมากนะ500 เมตรแต่ว่าระยะโดยปกติของแม่น้ำปิงกับตลิ่งตรงเนี้ยจะถือว่าสูงมากห่างกันแบบแทบจะตึก3 ชั้นเลยเพราะนั้นโอกาสที่แบบน้ำจะขึ้นมาถึงขนาดนั้นก็1ยากละคอนทัวร์นี่ดูใน Google ก็ได้ Google มันจะดูให้คร่าวๆคือมันก็รู้ว่าตรงเนี้ยสูงกว่าเนินเมืองและระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูผังเมืองก่อนคือตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบที่แบบทำเกษตรอะไรเงี้ยมีเขียวขาวเพราะนั้นโรงงานอาคารใหญ่ๆทำไม่ได้แม้แต่บ้านจัดสรรยังทำไม่ได้เลยไม่ได้เหมือนกันก็คือได้แค่แบบบ้านอย่างเงี้ยน้อยๆทำเกษตรไปเพราะนั้นเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเราน่าจะสีเขียวไปได้อีกหลายปีที่ว่ามันจะโล่งแต่ทีนี้พอเราต้องมาเริ่มดีไซน์ละด้วยความที่โต้งเองก็เป็นสถาปนิกนี่คือถาปัจจุฬาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยฮะอันนี้มันเป็นสไตล์ที่เราอยากจะทำไหมหรือว่าจริงๆมันเป็นสไตล์ที่เราคิดถึงบริบทเราเคารพบริบทอะไรอย่างเงี้ยคือโดยปกติทำงานสไตล์ที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นโมเดิร์นท็อปิคอลแหละคือส่วนใหญ่ก็ทำพวกโรงแรมรีสอร์ทส่วนใหญ่ทำบ้านอะไรเงี้ยก็จะเป็นโมเดิร์นท็อปิคอลเพราะว่าเราก็คือเรายังอิงท็อปิคอลแหละแต่จะเป็นโมเดิร์นแบบเรียบๆมินิมอลหน่อยอะไรเงี้ยทำเลทเนี่ยพอมาทำบ้านตัวเองเนี่ยปกติเราก็ส่วนใหญ่จะเป็นหลังคาสแลบยื่นยาวๆนู่นนั่นนี่พอมาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่บริบทมันไม่ใช่เราเห็นบ้านชาวบ้านหลังคาจั่วเรารู้สึกว่าเราอยากจะกลืนเหมือนเขาเวลาดูไกลอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้มันแบบสแตนด์เอาท์ออกมาแบบโอ้โหเป็นกล่องเลยอะไรใช่เป็นกล่องแบบสีขาวหรืออะไรแบบโมเดิร์นขนาดนั้นเราก็เลยเลือกที่ว่าหลังคาเราต้องจั่วแล้วจั่วแน่ๆไม่ต้องเมทัลชีทด้วยนะหลังคาชาวบ้านเนี่ยหลังคาแบบไฟเบอร์ซีเมนต์ธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็อยู่กันมาได้เป็น10-20 ปีไม่มีปัญหาเราก็รู้ว่าเอาอย่างเงี้ยแหละหาง่ายในตลาดราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มค่อยมานั่งคิดคอนเซปต์
เราจะทำบ้านยังไงดีเราอยากได้บ้านคือชอบเรียบๆอยู่แล้วเพราะนั้นแมทที่ออกมาเราก็เคยแบบไม่อยากให้มันแบบเยอะอะยึกๆอะไรเงี้ยก็คือเรียบๆซิมเพิลเลยยาวๆเทควิวเต็มๆอะไรเงี้ยเลือกเลยคนอื่นเขาอยากจะทำบ้านที่แบบว่านะที่เราเรียนกันมาบ้านด้านสกัดอยู่ออกตกจริงๆคือเน้นวิวของดอยสุเทพเป็นหลักใช่ดอยสุเทพกับม่อนแจ่มอะไรเงี้ยเป็นหลักเรารู้สึกว่าแล้วโซนนี้มันเป็นแบบมันเขียวทุ่งนาอะไรเงี้ยเราอยากแบบนั่งชิลๆอยู่ในบ้านมองสบายๆเห็นวิวก็เลยแบบวางแนวเนี้ยแหละขวางเลยจริงๆผิดตำรานะผิดตำราแต่ว่าเราก็แลกกับวิวแล้วเราก็ว่าโอเคมันมีวิธีนี่ในการป้องกันแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือด้วยความที่แบบลมอ่ะที่นั่นมันมาทุกที่ทุกทางต่อให้เราจะวางแกนอย่างเงี้ยลมก็ยังเข้าทางใต้ทางออกทางตกคืนทางเหนือแบบมาหมดเลยรอบมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนที่เราเข้าใจว่าลมจะมาทางนี้เฉียงแค่นั้นมันไม่ได้มันเป็นที่โลกมันมาหมดทุกทางแล้วอย่างเมื่อกี้ที่บอกวิธีแก้ปัญหาก็คือทำชายคาให้ยืนยาวไหมหรือว่าล่นระยะของผนังอะไรเข้าไปคือชายคายาวมากตอนแรกก็กะว่าถ้ายาวมากหนึ่งสัดส่วนมันก็เสียเนี่ยก็เลยแบบว่าหลังคายาวประมาณหนึ่งโดยที่เน้นประหยัดด้วยเหล็กท่อนหนึ่งมัน6 เมตรเราก็ไม่เกินนั่นแหละให้มันจบอยู่ในเหล็กท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ใส่แบบยื่นเป็นมุกอย่างเงี้ยของระเบียงเพื่อมาลดทอนแบบตัวสัดส่วนอาคารที่ถูกยกขึ้นมาด้วยแล้วก็ให้มันมีเราสามารถจะใส่แบบพวกระแนงหรือม่านกันแดดอะไรเงี้ยเหมือนเป็นกระสาดอีกเลเวลหนึ่งที่จะช่วยกันแดดที่จะเข้าแยงเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยแต่จริงๆพอพูดเรื่องสัดส่วนเมื่อกี้ตอนขับรถมาจากไกลๆแล้วมองก็ไม่ได้เป็นบ้านที่ดูสูงโปร่งนะแล้วเพราะว่านี้ระดับมันประมาณเหมือน1 ชั้นครึ่งอะไรอย่างงี้ไหมใช่ชั้นครึ่งแล้วก็ยกใต้ถุนประมาณ1.10 เมตร1.20 เมตรอะไรเงี้ยแล้วก็หลังคาก็เหมือนคลุมมาเยอะเหมือนกันใช่ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวบ้านเหมือนจะดูมีความแบบ humble หน่อยใช่แล้วประมาณนั้นเราไม่อยากให้มันโดดเด่นแบบดูโยงดูคมกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวบ้านก็เป็นตัวไอคือเป็นเส้นตรงเลยแล้วก็พยายามจะเน้นแบบยื่นนู่นยื่นนี่ยื่นระเบียงมาช่วยกันแดดอย่างหลังคาของที่อยากรถอย่างเงี้ยบางคนก็ยื่นแล้วยื่นอีกทำไมตรงนี้คือส่วนที่ยื่นยาวเลยนะยื่นไปท่อนหนึ่งแล้วก็ยื่นไปอีกท่อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าเราเน้นประหยัดนะเราพยายามจะให้มันลงโมดูลเมดยี่หมดเลยทุกเบย์ทุกอะไรเนี่ยลงเมดูเมดยี่เพราะนั้นอย่างเนี้ยก็ยื่นไปแล้วเมดยี่หลังคาก็ยื่นไปอีก2.4 เมตรเข้าไปอะไรเงี้ยเพื่อ1กันฝนให้กับที่จอดรถด้วยแหละแล้วก็เราอยากให้ข้างหน้าเวลาเข้ามามันดูแบบยืดๆลอยๆแบบเบาๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นใส่ดีเทลเข้าไปหน่อยให้มันแบบว่าดูแตกต่างจากชาวบ้านนิดนึงอย่างปั้นลมอะไรอย่างเงี้ยเชิงชายเราก็ใช้เหล็กเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัว L อย่างเงี้ยเหล็กฉากอะไรเงี้ยให้มันดูคมๆคลิปๆอะไรประมาณนั้นให้นุ่มๆบางๆคือเหมือนตอนที่คุยกันคือโต้งก็จะบอกว่าลักษณะคือมันดูมีความเป็น tropical เป็นจั่วแหละใช่แต่ว่าก็จะพยายามดีไซน์ภาษาทำงานบางอย่างที่มันดูโมเดิร์นใช่ไหมใช่พยายามให้มันดูโมเดิร์นเป็นในเวที่แบบว่าเราก็เป็นสถาปนิกอ่ะแล้วก็พยายามใช้วัสดุที่มันไม่แพงด้วยใส่ดีเทลเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยอย่างเนี้ยอิฐก็หาในเชียงใหม่อะไรเงี้ยคือเชียงใหม่มันขึ้นชื่อเรื่องอิฐอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหมือนเป็นเรเปอเรนต์ในตัวว่านี่ก็เหมือนเชียงใหม่นะแต่จริงเป็นคนชอบอิฐอยู่แล้วแล้วก็พยายามมาเอาอิฐมาตัดแพทเทิร์นให้มันมีความแบบมีลิลีมีแสงมีเงาจริงๆแพทเทิร์นของอิฐก็น่าสนใจเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่แพทเทิร์นตรงผนังอันนี้อย่างเดียวแต่ตรงนี้มันก็จะมีส่วนที่ยื่นออกมาใช่ไหมใช่แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นเหมือนช่องลมใช่ไหมใช่เป็นเหมือนใช้อิฐก้อนใหญ่มาทำเป็นระแนงโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวให้โต้งพาไปดูในบ้านนะได้ครับมอไซค์เท่อะเดี๋ยวมีแบบช็อตขี่มอไซค์หน่อยไหมมี3 คันนะเฮ้ยเลิกได้หรือจะเอารถตัดหญ้าก็ได้ก็คือปกติก็คือยังไปขี่มอไซค์ขี่อยู่แต่หลักๆก็คือจะเน้นแบบขี่เข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแก๊งไหมมีคือเป็นแก๊งที่รู้จักมาก่อนอยู่แล้วถอนนี่เหรอถอนนี่เมื่อก่อนนี้แบบขี่ทุกอาทิตย์อ่ะวันอาทิตย์ไปละเข้าป่าละนี่ก็เป็นฟอยเย่แกลเลอรี่ก่อนแต่ว่าเข้ามาจะเห็นว่ามันเป็นโถงยาวๆเลยนะ
ใช่ ตรงเข้าไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มีทางแยกเข้ามา อันนี้มี ห้องนอนอยู่ข้างหน้า ห้องนอน2ห้อง ใช่ ก็คือห้องนอนมาสเตอร์กับห้องนอนแขก แค่นั้นเลย โอเคฮะแล้วก็พอเดินต่อมา คุณเลยมองผ่านไม่เห็นผมซ่อนห้องเก็บของไว้ครับ อันนี้มีเป็นประตูที่ผลักไปได้ ประตูลับครับผลักเข้าไปได้ห้องเก็บของสำคัญมากนะครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นห้องเก็บของใหญ่เลย ใหญ่เลยครับแล้วก็เป็นซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำพาวเดอร์รูมออกไปล้างซักล้างได้ครับโอ้เฮ้ยอันนี้วิวอันนี้คือวิวอลังการมากที่เห็นมาตลอดเวลาโพสใช่วิวขายโอ้ของจริงคือเหมือนเข้ามาปุ๊บเรากดสเปซมาก่อนที่โฟเย่ใช่ไหมเข้ามาเป็นโถงแล้วเราก็เดินผ่านคอริดอร์เมื่อกี้แล้วเราก็มาระเบิดสเปซลิฟวิ่งเนี่ยเป็นโถงสูงมองเห็นวิวเห็นภูเขาตรงนี้ก็คือเป็นส่วนลิฟวิ่งไดนิ่งที่แบบต้องเคยทำเป็นแบบว่าฝ้าสูงเลยอันนี้สูงประมาณใช่ครับประมาณ5 เมตรกว่าเกือบ6 เมตรได้เขาเรียกว่าอะไรลมมันก็จะโฟลว์ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่านั่งทุกอย่างกิจกรรมหลักๆก็อยู่ในนี้หมดเลยกินข้าวนั่งทำงานดีก็เนี่ยตรงนี้อะไรเงี้ยเพื่อนมาก็เอาปาร์ตี้อยู่นี้เป็นหลักถามเรื่องทิศอีกทีหนึ่งว่าทิศตะวันออกตะวันตกใต้นี่คือทิศอยู่ฝั่งไหนยังไงนะฝั่งนั้นตะวันออกครับฝั่งนี้ตะวันตกเช้าเหมือนเรามาเนี่ยเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นจะเห็นวัดเป็นเจดีย์ขึ้นตรงเจดีย์เลยเช้าก็สูดอากาศเย็นพระอาทิตย์ขึ้นไข่แดงขึ้นมาตกเย็นเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกหลังเขานี้ฝั่งนั้นใช่ซึ่งก็คืออย่างที่บอกด้านยาวของตัวบ้านดันเป็นด้านที่ตะวันออกตะวันตกใช่ก็คือมันอาจจะรับแดดเยอะหน่อยใช่ส่วนด้านสกัดด้านแคบเนี่ยเป็นเหนือใต้ใช่แต่เราก็เนี่ยเอาอย่างที่บอกเอาตรงมุกของระเบียงเนี่ยมาช่วยกรองแดดออกไปได้หมดเลยระเบียงก็เดินได้รอบสามารถแบบเดินเช็ดเดินกว่าทำอะไรแบบนั่งหย่อนขาอะไรได้ชิวๆพื้นที่ส่วนของลิฟวิ่งมันก็เลยเหมือนกับว่านอกจากอินดอร์แล้วมันก็กระจายออกใช่อินดอร์เอาท์ดอร์มันแบบมันเชื่อมคอนเนคกันหมดเลยทีนี้ให้เล่าถึงอินทีเรียนิดนึงว่าแบบตอนดีไซน์เลือกโทนสีหรือว่าวัสดุยังไงบ้างพื้นก่อนพื้นเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนสกิมพื้นซิมเลตต่อเนื่องไม่อยากได้กระเบื้องที่จะต้องมียางแนวเราอยากให้เป็นผืนเดียวคือใจเป็นคนชอบขัดมันแต่ด้วยความที่ว่าขัดมันอ่ะมันจะมีความแข็งกว่าคือในเรื่องวัสดุมันคือซีเมนต์เพียวมันจะมีโอกาสที่จะเกิดรอยร้าวรอยแตกแครกเยอะอันนี้สกิมพื้นเนี่ยมันจะมีส่วนผสมที่เขาเรียกว่าโพลิเมอร์มันจะทำให้แบบว่าหน้าผิวมีความยืดหยุ่นประมาณนึงฉาบไปแล้วนะมันก็เลยรอยแครกมันจะไม่เยอะอย่างเนี้ยที่เห็นมาปีกว่าๆแล้วมันก็มีบ้างนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันดูเนียนกว่านะใช่คือขัดมันจะดูมีความเหมือนเป็นแบบ outdoor หรือดูดิบๆหน่อยมันจะดิบกว่าอันนี้มันมีความเป็นในบ้านที่เราโอเคแล้วเลือกสีได้สีจะมีประมาณนึงนะใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆสว่างขึ้นแล้วก็ผนังแต่อยากได้สีที่มันสว่างขึ้นมาให้มันมีความวอร์มนิดนึงคือต้องบอกก่อนว่าอินทีเรียในแนวคิดของเราก็คือเราเป็นคนชอบมินิมอลอยู่แล้วเรียบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแต่ว่ามินิมอลบางทีมันอาจจะแข็งไปเราก็เลยเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนซอฟต์มินิมอลเอาพวกวัสดุแบบธรรมชาติเข้ามาไม้เข้ามาตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างไม้ก็จะเลือกเป็นโทนสีเข้มหมดเลยใช่คือเป็นคนชอบไม้สีเข้มเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างให้เป็นไม้สีเข้มอย่างที่เห็นว่าผนังมาปุ๊บเรียบมาเลยแล้วสุดท้ายก็มาตัดด้วยคานอะไรเงี้ยที่แบบดิบๆคือเราก็ไม่อยากให้มันแบบกริบเกินไปเราอยากให้มันมีความคอนแทคของ texture ก็คือไม่ได้อยากแบบว่าเนียบกริบมากใช่ขอมีบางส่วนที่มันก็ดิบๆเปลือยๆได้ใช่อะไรเงี้ยอย่างผนังเนี่ยก็คือชอบมากไม่ได้เนียบจ๋าจะใช้เป็นแบบ color cement มันก็ใช้วิธีฉาบคือเหมือนมันจะมี texture หน่อยๆนะมันจะไม่ได้เนียบแบบเวลาใช้สีชาวบ้านภายในทั่วไปใช่ถ้าคือแบบทั่วไปเราทาเราก็จะเป็นสีเรียบๆกิ๊บๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากเราอยากได้แบบมีความแบบคุณมองเห็นแล้วคุณจะเห็นฝีเกลียง texture มาในตัวอะไรเงี้ยจริงๆก็เหมาะกับบ้าน tropical หรือว่าบ้านต่างจังหวัดที่แบบถ้าเกิดเราไม่ได้อยากให้มันเนียบกิ๊บเพราะถ้าเนียบกิ๊บมันก็จะดูโดดเหมือนกันนะใช่ใช่ผนังบ้านหลังนี้จะเลือกใช้เป็นสีจระเข้ Color Cement นะครับซึ่งเป็นสีทานวัตกรรมที่เขาผสานอนุภาคสีลงในเนื้อซีเมนต์เลยครับแล้วก็สามารถใช้ทาได้ทั้งภายในภายนอกนะฮะแล้วก็ให้สีสันที่สวยงามเหมือนการทาสีทั่วไปครับแต่มีคุณสมบัติพิเศษตรงที่เนื้อวัสดุซึ่งเป็นซีเมนต์จะทำให้มีความคงทนสูงนะครับและตัวสีจะผสานเป็นหนึ่งเดียวกับผนังซีเมนต์ไม่เป็นฝุ่นผงติดมือใช้ได้ทั้งงานทาสีใหม่แล้วก็งานทาสีซ่อมแซมเลยนะครับเวลาใช้งานให้เราผสมน้ำลงไปในผงสีจะเห็นว่าเนื้อสีมีความหนาทึบแสงดีนะครับ
สามารถใช้ปกปิดรอยแต่งผิวคอนกรีตได้นะครับปกปิดผิวจากการซึมน้ำได้ทนต่อทุกสภาพอากาศมลภาวะและก็รังสี UV ระบายความชื้นได้ดีลดปัญหาสีลอกล่อนสีโป่งพองป้องกันการเกิดเชื้อราและตะไคร่น้ำแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวสีเนี่ยจะเป็น Zero VOC นะครับก็คือไม่มีสารระเหยครับหลังจากที่ทาเสร็จแล้วเนี่ยสามารถจะเข้าอยู่ได้เลยแล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกายแล้วก็สุขภาพของเราด้วยนะครับเราสามารถใช้ทาได้หลายแบบเลยนะครับทั้งฉาบเรียบทาด้วยแปรงหรือว่าลูกกลิ้งหรือทำลวดลายต่างๆโดยเทคนิคหรืออุปกรณ์พิเศษนะครับอย่างบ้านหลังนี้เองก็ใช้เกลียงฉาบปาดให้เกิด texture นะครับทำให้ได้ผนังที่ดูมีเอกลักษณ์มี feeling ของความคราฟต์นะครับซึ่งบ้านหลังนี้จะเลือกใช้เป็นสี Mercury White ก็เป็นขาวอมเทานะครับดูสว่างสบายตาในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ดูดิบหรือว่า loft ขนาดปูนเปลือยนะฮะนอกจากสีเทาแล้วเขายังมีเฉดสีอื่นๆให้เลือกมากถึง42เฉดสีเลยนะครับและโปรดักต์นี้ก็รับประกันการใช้งานยาวนานถึง15ปีถ้าเกิดว่าใครสนใจสีจระเข้ Color Cement นะครับเดี๋ยวผมขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึงที่ description ใต้คลิปด้วยครับมุมนี้นี่ดีมากนะคือนั่งได้แบบตั้งแต่เช้าก็ใช่นั่งได้ยาวๆนะนั่งยาวเย็นๆไม่ต้องทำงาน แล้วก็อีกมุมนึงที่ดีก็คือถ้าขยับออกไปหน่อยก็เป็น semi outdoor แล้วใช่มุมเขาเรียกว่าระเบียงเรียกกันว่าระเบียงหมูกระทะชาบูสุกี้หมูกระทะกินอยู่ระเบียงวันอากาศแบบช่วงหนาวนะบ่อยเลยปิ้งย่างชาบูเวลานั่งตรงนี้ก็คือกินข้าวเช้ากินอะไรก็คือใช้โต๊ะตัวนี้เป็นหลักเลยใช่เป็นหลักแต่ว่านี่ถือว่าเลือกโต๊ะยาวมากนะใช่เพราะว่ามันให้เหมาะกับสเกลของสเปซเลยเนี่ยโต๊ะนี้ก็ยาว3 เมตรเมตรคูณ3แต่ว่าพวกงานไม้หาในเชียงใหม่ก็คือไม่ยากโอ้เชียงใหม่เขาฝีมือแล้วก็คือพวกนี้ก็คือแบบเราก็ออกแบบเองทำเองอะไรเงี้ยแล้วก็นี่คือออกแบบแล้วส่งแบบให้เขาใช่เหมือนเราเรียกว่าเรายำแบบดีกว่าไม่ใช่แล้วก็ชอบแบบนี้ดีเทลอันนี้นะแล้วก็เอามายำรวมกันแล้วเราก็ทำสเก็ตอัพอย่างเงี้ยเขียน dimension แล้วก็ส่งให้เขาก็แกะแบบทำมาให้อยากให้โต้งพูดถึงดีเทลอินทีเรียเพิ่มเติมหน่อยในบ้านหลังนี้ค่อยๆได้ไปแล้วกันนะได้ตัวหลังคาก็ได้คือเข้ามาเราจะเห็นแล้วว่ามันจะโชว์จันทันคือนั่นก็คือเหมือนแบบไม่อยากให้แบบฝ้าอย่างที่บอกไม่อยากให้มันแบบเรียบคลีนเป็นเพลนเกินไปแล้วก็เอาตัวจันทันโครงสร้างน่ะมาเป็นอิเลเมนต์นี่คือสเปซเลยนี่คือโครงสร้างจริงเลยไม่ใช่เป็นแบบตกแต่งเขาใช่แล้วก็เอาฝ้าเข้าอยู่ในหลิงจันทันใช่ก็จะเห็นแบบดีเทลมันจะมีหน่อยระหว่างจันทันกับฝ้ามันจะมีเป็นเหมือนเขาเรียก shadow line หนึ่งก็คือใส่เข้าไปให้มันดูมีดีเทลมีการชักล่องเราชักล่องแล้วมันก็จะช่วยทำให้แบบว่าปกติปัญหาแบบถ้าแบบฝ้ายิบซ้ำอย่างเงี้ยชนผนังนำไปมันก็จะแคร็กระหว่างรอยต่อฝ้ากับผนังใช่ไหมตัวนี้มันก็จะมาช่วยแก้ปัญหาในตัวนั้นแล้วมันก็เหมือนทำให้แบบฝ้ามันดูมีดีเทลมีความเราเอาลายนะชักล่องจริงๆก็เคยเห็นดีเทลแบบนี้ในบ้านบางหลังทำเหมือนกันซึ่งอันนี้คือต้องไม่ได้ทำเฉพาะแค่ข้างบนอย่างส่วนเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านตรงคอริดอร์ก็มีเหมือนกันใช่แล้วก็ส่วนของหลังคาต่อไปนิดนึงว่าพอมันออกไปพื้นที่ข้างนอกเนี่ยอันนี้ก็เราก็เอาฝ้าออกแหละเราฝ้าออกก็โชว์โครงสร้างไปใช่จริงคือคอนเซ็ปต์หลักๆเลยคือประหยัดนะเราก็ถือว่าก็เปลือยไปเลยก็ได้นี่นาไม่ต้องดึงฝ้าก็คือถ้าดึงฝ้าขาวออกไปข้างนอกมันก็เขาเรียกว่ามันคอนทราสต์เกินไปเหมือนแบบมันคอนทราสต์กับภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นฝ้าไม้ก็เปลืองอีกถูกสุดแล้วเนี่ยก็เปลือยเลยให้เห็นโครงสร้างเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ฝั่งนี้ก็จะเห็นอยู่ว่ามันก็จะเป็นแบบตู้แล้วก็พยายามทำเอาแบบบิวอินเข้ามาอยู่ฝั่งเดียวตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือทำเป็นตู้นิชเข้าไปอะไรเงี้ยเลือกเป็นไม้สีเข้มแล้วก็จะมีเรื่องของงานแอร์อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะซ่อนแล้วก็จะมีแบบช่องชาร์ปเรื่องนี้มันเป็นช่องแบบสวิตช์ละของแอร์เผื่ออนาคตว่าแอร์ตัวนี้ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบเปิดแล้วก็เอาท่อออกแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่เพราะว่าคอนเดนซิ่งเราอยู่ข้างใต้หมดเราก็จะไม่เห็นแบบเพราะฉะนั้นถ้าเดินรอบๆเนี่ยก็จะไม่เห็นท่อแอร์เลยที่มันจะแบบปกติเราจะเห็นนะต้องมีผนังโผล่มาแล้วก็เดินแบบตัว L อะไรเนี่ยแต่นี่คือแบบรันลงไปข้างล่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรูปด้านในบ้านจะเรียบหมดเลยไม่มีงานระบบมาติดกับอีกอย่างหนึ่งที่มีคำถามก็คือบ้านนี้ไม่ค่อยมีตู้เก็บของเท่าไหร่ใช่แต่จริงๆก็คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกแล้วก็อยู่ห้องเก็บของตรงกลางใช่ซึ่งมันเป็นห้องที่ใหญ่เลยนะใหญ่ห้องเก็บของนี่น่าจะประมาณ10 ตารางเมตรก็คือผนังหลังทีวีเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของแล้วก็เป็นไซส์แบบจริงๆเป็นห้องนอนเลยก็ได้เลยใช่เนี่ยเพราะว่าจริงๆห้องเก็บของเป็นพื้นที่สำคัญ
ของบ้านหลายๆบ้านอาจจะแบบทำฟังก์ชันตรงอื่นใหญ่แต่ห้องเก็บของมันอยู่นิดเดียวอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าสุดท้ายของเราล้นทะลักอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้มันดูมินิมอลดูคลีนเวลาคนมาแบบทำไมบ้านพี่เป็นคลีนจังเปิดประตูห้องนั้นสิเรายัดเข้าไปหมดแล้วก็ห้องเก็บของจริงๆมันก็ควรจะมีเขาเรียกว่ามีแสงเข้ามีการระบายอากาศอะไรเงี้ยซึ่งถ้าดูฝั่งซ้ายก่อนขึ้นบันไดอ่ะมันจะมีเป็นกระจกบนแก้วอยู่แล้วเอาแสงเข้าที่จากฝั่งนี้แล้วก็จะมีข้างบนจะเป็นระแนงไม้เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทได้ในห้องเก็บของมันไม่อับไม่ชื้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับตอนนี้เราออกมาตรงระเบียงข้างบ้านนะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าจะมีการดีไซน์โดยรอบของส่วน living เลยให้เล่าดีเทลตรงนี้ตรงนี้นิดนึงว่าแบบทำไมเลือกส่วนที่เป็นเหมือนสกรีนที่จะแบบกรองแสงหรือกรองมุมมองอะไรแบบนี้นะใช่คือหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องเราอยู่กลางโต้งอ่ะกลางโต้งก็คือกลางทุ่งนานี่คือภาษาเหนือใช่คือโต้งคือทุ่งนาใช่ชื่อโต้งพอดีมันเหมาะเจาะพอเราเป็นกระจกรอบอ่ะเราก็ต้องมีอะไรสักอย่างมากรองprivacy ของเราและหนึ่งมันก็สองก็คือเรื่องของแดดเรื่องของแสงเพราะอย่างที่บอกเนี่ยที่ตะวันตกสักประมาณสัก4 โมงเย็นอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีตัวเนี้ยโอ้โหแดดแบบทะลวงรู้เรื่องเมนูเลยก็เลยแบบเริ่มแรกอ่ะจะใช้เป็นแบบระแนงไม้แหละจะเอาแบบพวกไม้เก่าระแนงไม้สักอะไรเงี้ยมาเพราะว่าไม้เก่าที่นี่หาง่ายมากและราคาไม่แพงแต่กับไปมาพอมาหลายบ้านปุ๊บงบหมดจ้าก็เลยแพงอยู่ดียังแพงอยู่ดีก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยไม่ไผ่นั่นแหละน่าจะตอบโจทย์อะไรเงี้ยว่ามันมีความมันก็ยังมีความแบบไม่แข็งเกินมาพอลมพัดมาเนี่ยมันก็จะมีความไหวๆนะมันก็มาห้ามไม่ดูมีมูฟเมนต์แล้วก็ช่วยกรองแสงระดับหนึ่งแล้วก็ช่วยกรองสายตาที่จากคนภายนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนของเสานี่ก็คือจริงมันก็เป็นเสาเหล็กแล้วเราก็เอาไม้เก่ามาหุ้มใช่แล้วก็ไม่ได้ต้องทีอะไรเลยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นมีรอยตะปูแล้วก็มันก็มีเสน่ห์ของมันนี่มันมีเรื่องราวของมันอะไรเงี้ยจริงๆในส่วนตรงนี้พอมันมีเสามีอะไรแบบเนี้ยมันก็ส่งผลต่อรูปด้านของบ้านด้วยใช่แล้วก็เหมือนจังหวะของมันที่ระเบียงมันจะเป็นช่วงๆไปนะใช่อย่างที่บอกตอนแรกอะว่าบ้านเนี้ยโมดูลคือเมดยี่เพราะนั้นช่วงเสาเนี่ยก็คือทุกเมดยี่มันก็จะเป็นจังหวะที่มันจะลงริทึมลงล็อกของมันอะไรเงี้ยมันก็จะลงตามเบย์อย่างเบย์เนี่ยอันเนี้ย2.4 เมตรเบย์2.4 เมตรเบย์2.4 เมตรถัดไปอันนี้ก็4.8 เมตร3.6 เมตรอะไรเงี้ยถัดไปต่อไปก็ยังเป็นโมดูลของห้องนอนแขกแล้วก็ไประเบียงของห้องมาสเตอร์ใช่พอเรามองในรูปด้านเข้ามาก็จะเห็นเป็นม่านไม้ไผ่ใช่แล้วก็ขั้นด้วยอิฐแล้วก็เป็นม่านไม้ที่ใช่ที่แคบหน่อยใช่แต่มันยังอยู่ในโมดูลจังหวะเดียวกันใช่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่เหตุผลหนึ่งที่อาจจะลืมเล่าไปว่าทำไมเราห้องนอนไปข้างหน้าเพื่อที่เข้ามาแล้วจะได้แบบมาระเบิดสเปซที่เป็นลิฟวิ่งวิวข้างหลังเราก็เลยแบบก็เอาห้องนอนข้างหน้าแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณจริงๆมันก็เป็นเหมือนวิธีคิดแล้วแต่การออกแบบนะบางคนอาจจะแบบอยากให้ห้องนอนมองเห็นวิวสวยๆอยู่ลึกสุดเพื่อความเป็นส่วนตัวก็ได้แต่นี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าวิวที่เราเปิดโล่งเราใช้งานจริงๆมันเป็นส่วนของ living เข้ามาในนั้นดีกว่าก็แล้วแต่ใช่ก็แล้วแต่คนคือมันขึ้นอยู่กับว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะว่าแบบเขาชอบแบบไหนว่าเป็นปัจเจกแต่ข้อดีก็คือทั้งห้องนอนแขกและห้องนอนมาสเตอร์เบดรูมเนี่ยก็ยังคงมีระเบียงที่ออกมาเห็นวิวได้เหมือนกันใช่แล้วก็อย่างที่เห็นก็จะมีอิเลเมนต์พวกโซ่พวกอะไรเนี่ยมาช่วยนำน้ำฝนแต่จริงโซ่มันก็นำได้แค่ตอนถ้าฝนไม่หนักนะถ้าฝนหนักเนี่ยมันก็จะออกมาตามเหล็กชั้นนอกเนี่ยแล้วพุ่งลงกระฉูดไปเลยเหมือนกันใช่แต่มันก็จะลงมาอยู่ทางข้างล่างเนี่ยเราจะโรยกรวดหินไว้ก็คือไว้รับน้ำอยู่แล้วมันลงไปมันก็ไม่ได้เละอะไรก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโซ่มันแบบแพงเหรอตามน้ำหนักอ่ะยิ่งคิดราคาตามน้ำหนักใช่แล้วคือเลือกเนี่ยเราก็เลือกเป็นโซ่เก่าเพราะไม่อยากได้โซ่ใหม่ๆที่เป็นเงาสีเงินสแตนเลสหรือแบบอะไรเงี้ยอยากได้มีความที่มันดิบๆก็เลยไปเลือกโซ่เก่าแล้วพอเขาก็คิดตามชั่งน้ำหนักมาโอ้โหเบ็ดเสร็จเป็นหมื่นได้ต่อเส้นเนี่ยนะคือทั้งหมดทั้งบ้านเนี่ยใช่แล้วก็มาหั่นไม่น่าเชื่อนะใช่เพราะมันก็ดูเก่าๆเหมือนแบบน่าจะไปแบบ
ไม่รู้ของเหลือจากที่ไหนเรามาหรือเปล่าเขาแบบใช้อะไรมาก่อนเราก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกพอมันมีความเป็นสนิมอยู่อ่ะถ้าตั้งแรกถ้าเอามาจับปุ๊บมันก็จะสนิมติดมือแต่เราก็เลยต้องมาเคลือบแลกเกอร์เพื่อเหมือนเคลือบสนิมไว้อะไรเงี้ยมันจับได้มันก็ไม่เปิดอะไรพวกเหล็กรางน้ำแล้วก็แบบว่าแค่เคลือบแลกเกอร์เฉยปล่อยให้ไม่มีความแบบมีสนิมเกาะนิดนึงอะไรเงี้ยจริงๆพอมองไปมันก็เลยจะเห็นความคอนทราสต์อย่างที่บอกนะมีทั้งเนี้ยบตัดกับดิบเปลือยอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบว่าคอนทราสต์สลับกันไปมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยอีกอย่างนึงที่อยากให้พูดถึงก็คือเรื่องระดับของพื้นจะเห็นว่ามันถูกยกขึ้นมาเนี่ยจริงตั้งแต่ตอนเราเดินเข้าบ้านแล้วมันจะมีสเต็ปที่เปลี่ยนระดับมาอันนี้อยากรู้ว่าทำไมถึงยกให้มันมีเหมือนใต้ถุนแบบนี้แล้วก็ความสูงมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ1.10 ถึง1.20 อะไรเงี้ยก็คือ1อ่ะการมายกใต้ถุนขึ้นมายกเนี้ยมันเป็นเรื่องความรู้สึกซิเคียวระดับหนึ่งอยู่แล้วนะในเรื่องแบบสัตว์เลื้อยคลานเราอยู่กลางทุ่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องมาแบบวอรี่เรื่องแบบงูเงออะไรเงี้ยที่แบบว่ามันจะเข้าบ้านมาได้โดยง่ายมันคงไม่แบบเลื้อยขึ้นบันไดมาสักนิดหนึ่งมันจะมีแหละมันคงอาจจะเก่งแต่ก็คงถ้ามันเก่งก็ปล่อยมันไปอะไรเงี้ยสุดท้ายคือบอกเฮ้ยไม่เลยกูกระโดดได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยมันไปแล้วก็แบบพอเรายกใต้ถุนเนี่ยความที่มันแบบ1.10 1.20อย่างเงี้ยถ้าเราไปปิดให้ใต้ถุนทึบเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันก็คือก้ำกึ่งอ่ะการจะเข้าไปเซอร์วิสข้างใต้มันก็ยากแต่จะเรื่องความชื้นข้างใต้เราก็แบบเปิดโล่งเลยดีกว่าแล้วก็โรยกรวดให้หมดเลยข้างใต้เพื่อการดูแลรักษาที่ง่ายด้านใต้นี่คือนอกจากแอร์แล้วมีอย่างอื่นไหมท่อเทอร์อะไรก็พวกท่องานระบบงานไฟงานสุขที่บ้านแต่ว่าที่นั่นก็จะไม่ได้เดินท่อโป่งเพราะว่าด้วยความที่มันโล่งอยู่แล้วอ่ะปกติถ้าบ้านที่ปิดใต้ถุนอะไรอย่างเงี้ยหรือบ้านที่ใกล้พื้นใช่ไหมเขาก็จะแบบต้องมีการเดินท่อโป่งข้างล่างก่อนที่จะทำพื้นแต่เนี่ยก็จะฉีดโป่งอะไรมันก็แบบก็ฉีดง่ายๆพ่นๆไปง่ายๆเลยแล้วก็พอมันไล่ความชื้นไปแล้วเนี่ยเรื่องโป่งมันก็เขาลดไปได้ระดับเยอะแล้วอ่ะโป่งเขาก็ไม่ชอบที่มืดที่ชื้นอะไรเงี้ยนี่มันก็ไม่มีละมันก็โล่งสบายอะไรเงี้ยตรงนี้เรามองไปเห็นแบบแลนด์สเคปนิดนึงให้พูดถึงมีบ่อน้ำอยู่ครับตั้งใจหุดเอาดินเรื่องข้างล่างตรงเนี้ยเราก็เอาดินจากบ่อที่เราขุดมาถมใช่มาเกลี่ยแล้วก็กะว่ามีบ่อน้ำตรงเนี้ยมันก็จะมีแบบมีความชื้นความเย็นจากบ่อน้ำเวลาลมพัดเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวิวในตัวอะไรนั่งเล่นริมบ่อแต่ว่าต้นไม้ก็คือปลูกกระจายไปมีต้นไหนที่ตั้งใจให้เป็นต้นหลักแบบต้นประธานอะไรอย่างเงี้ยนี่เลยครับต้นจามจุลีจำฉาอันนี้คือจามจุลีจำฉาอันนี้คือเอามาลงเองตั้งแต่เป็นต้นกล้าอะไรอย่างเงี้ยใช่คือคุณพ่อแฟนปลูกไปให้เพราะว่าเหมือนเขามาจากเมล็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาคือหล่นใต้ต้นแล้วเขาก็โตขึ้นมาแล้วพ่อก็เลยขุดใส่กระถางเก็บไว้ให้ก็ตอนเอามาขึ้นมาเชียงใหม่ก็สูงแค่ประมาณแค่นี้เองใช่เนี่ยสัก180 190ประมาณนั้นแล้วก็ผ่านมาปีกว่าเนี่ยก็เท่านี้ละ4-5 เมตรแล้วแล้วก็คือเป็นความฝันอะว่าแบบเราอยากมีสนามหญ้าโล่งๆแล้วก็มีต้นจามจุลีแผ่ใหญ่ซึ่งตัวนี้ก็จะทิศตะวันตกด้วยใช่ก็กะว่าวันนึงสัก5 ปีเราคงได้ร่มเงามั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นะเป็นความฝันมีต้นจามจุลีอยู่ริมบ่อแล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบสนามหญ้าโล่งๆก็คือหลักๆก็เอาไว้ให้แบบเราใช้งานได้เผื่อเพื่อนมาปาร์ตี้หมาเวลาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โซนด้านล่างก็กะว่าให้เป็นไม้ที่แบบว่าเหมือนไม้ป่าหน่อยมีกันเกามีอะไรปลูกเอาไว้เพราะว่าวันหนึ่งก็คือข้างล่างก็จะได้เป็นแบบขับเข้ามาแล้วก็จะได้แบบเป็นเหมือนไม้พุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทิ้งสเปซไว้นิดนึงเผื่ออนาคตจะต่อเติมอาจจะทำเวิร์กช็อปเล็กๆอาจจะมีอีกเรือนึงเป็นเรือเล็กๆหน่อยถ้ามีตังค์อาจจะมีเรือเล็กๆไว้ทำคืออยากทำงานไม้เล่นๆทำอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นแบบไว้นั่งทำงานเล่นๆอะไรถ้าดูในผังก็จะเห็นว่าบ้านเหมือนชิดมาฝั่งหนึ่งนะแล้วก็เหลือพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งไว้เลยเป็นแนวยาวเลยใช่เพราะเรากะว่าทิ้งสเปซไว้ฝั่งเนี้ยคือ1เราเทควิวฝั่งนี้ด้วยแล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแปลงข้างๆสมมติว่าถ้าวันนึงกับพ่อจะผูมีคนอยากทำบ้านเหมือนเราอยู่ตรงนี้เราก็อย่างน้อยเราก็มีแลนด์สเคปผืนใหญ่ไว้เป็นบัฟเฟอร์ให้เป็นสวนที่เรามองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นดูชั้นลอยเลยนะนั่นเลยชั้นลอยก็ใหญ่ไว้ทำงานกับห้องพักนี่คือช่องที่บอกว่าจากตรงห้องเก็บของใช่ไหมใช่ระบายอากาศห้องเก็บของแล้วก็เป็นช่องแสงโอเคเดี๋ยวขึ้นไปได้
ชั้นลอยนี่ก็มีวิวสวยนะเนี่ย แน่นอนไว้แบบผ่อนคลายเวลาทำงานเดี๋ยวชอบตรงนี้ที่แบบมันเป็นเฟรมแบบสามเหลี่ยมแล้วก็เห็นทุ่งนาเห็นเขาไปแบบไกลเลยแล้วก็จะมีเนี่ยมีห้องพระตรงนี้เป็นประตูเข้าไปเจอห้องพระแล้วถัดจากห้องพระคือมีก็จะมีเป็นช่องเซอร์วิสที่เอาไว้แบบเซอร์วิสงานใต้หลังคามันก็จะมีพวกช่องลมไว้ระบายอากาศใต้หลังคาซึ่งช่องลมวันนี้คือเราก็จะเห็นในรูปด้านเหมือนกันใช่จะโปะในรูปด้านแล้วก็เอาจากบล็อกช่องลมนี่แหละที่เขาขายกันธรรมดาเนี่ยเราก็มาอยู่ในผนังแล้วเราก็มีตะแกรงเหล็กฉีกอยู่ข้างในแล้วก็มีมุ้งลวดด้วยนะกันทั้งแมลงกันทั้งนกไม่ให้เข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าลมยังเข้าได้เพื่อระบายความร้อนใต้หลังคาเอาความร้อนออกไปจริงๆจุดนี้ก็สำคัญใช่ก็คืออย่างนั้นมันก็ช่วยทำให้แบบห้องนอนเราไม่ร้อนอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตรงนี้เห็นว่ามีบานเกล็ดอยู่ใช่ซึ่งมันก็จะแทรกอยู่ตามจุดเมื่อกี้เดินขึ้นบันไดมาก็เห็นมีบานเกล็ดเหมือนกันใช่ก็คืออยู่ในจังหวะของที่บอกมันก็จะลงกับทุกเมดี้มันก็จะเป็นจังหวะของมันอะไรเงี้ยครับก็บานเกล็ดนี้ก็ไว้ให้ห้องทำงานตรงนี้ที่เป็นชั้นลอยเนี่ยมีลมโฟล์แล้วก็เปิดบานเกล็ดแล้วก็ลงก็ยังโฟล์นั่งแล้วก็ไม่ร้อนมากขนาดถึงแม้มันจะเป็นอยู่ใต้หลังคาแต่ด้วยความที่ฝ้าเราก็มีฉนวนฝ้ามีฉนวนนะฝ้ามันก็ไม่ได้ร้อนแต่พอเราเลือกที่จะเอาอิเลเมนต์ของโครงสร้างจริงๆจันทันเนี่ยมาเป็นอิเลเมนต์หนึ่งในงานดีไซน์ในอินเทอร์เนียนะพอเราโชว์เหล็กโครงสร้างจริงๆนะฮะเราก็ลืมไปว่าเหล็กเนี่ยมันอมความร้อนนะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็มีข้อเสียออกมาให้เราเห็นว่าพอหน้าร้อนจริงๆอ่ะไอ้ที่พอเรารู้สึกทำไมเราทำงานแล้วเรารู้สึกร้อนบ้างวะพอเราแต่ฝ้าก็ไม่ได้ร้อนเนี่ยพอมาแต่เหล็กตัวนี้นี่เองจ้ามาจากตัวนี้แหละมันแผ่ความร้อนออกมามันก็ก็เป็นจุดเข้าได้ที่เราลืมนึกถึงเหมือนกันวิวนี้มันสวยจริงนะทุ่งนากว้างๆแล้วก็เห็นเขาด้วยใช่นี่ก็คือที่บอกคือดอยสุเทพใช่ไหมใช่ดอยสุเทพม่อนแจ่มที่ต้องมีบอกก็คือวิวทุ่งนานี่มันจะเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลาด้วยใช่มันก็จะเป็นฤดูการทำนาของเขาอะอย่างแบบตอนเนี้ยมันเขียวแล้วเพราะว่าเขาก็เริ่มปลูกมาได้สักเดือนกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเบิ้งน้ำเป็นผืนน้ำหมดเลยเพราะเขาจะปล่อยน้ำเข้านาใช่ไหมขังน้ำไว้แล้วก็แบบคือถ้ามองจากตรงนู้นมาเนี่ยก็จะเหมือนบ้านแบบลอยกลางทะเลสาบอยู่กลางน้ำอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นวิวแบบสวยไปอีกแบบถ่ายมาก็จะเป็นแบบเงาสะท้อนในน้ำอะไรเงี้ยพอเสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยพอเริ่มสักเดือนกว่ามันก็จะเป็นเขียวไปอย่างเงี้ยจนอีกสักประมาณสัก3 เดือน4 เดือนมันก็จะเริ่มกลายเป็นสีทองแล้วมันก็จะเปลี่ยนฟิลไปเรื่อยบ้านมันก็จะเหมือนมูดบริบทมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยฟิลลิ่งมันก็จะเปลี่ยนไปจริงเมื่อกี้พ่อดอนเดินมาสงสัยนิดนึงว่าทำไมตรงนี้มันถึงมีพื้นส่วนที่แบบทำให้เป็นไม้เพราะว่าเหมือนจริงๆอ่ะเราตั้งใจให้แบบว่าส่วนนี้เป็นเหมือนส่วนที่เป็นเหมือนเอกเนกอ่ะเหมือนนั่งเล่นแบบชิวๆแบบฟิลไม้เวลาเดินแล้วมันแบบไม่ร้อนเท้าเหมือนแบบเหมือนชานบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าแบบให้ปูนไปหมดมันก็จะแข็งไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะเน้นให้แบบว่าเป็นแบบ define space แค่ส่วนเนี้ยว่าแบบมานั่งกินชาบูหมูกระทะเพราะว่าบริเวณระเบียงเนี่ยก็ใช้บ่อยแบบว่ายิ่งอากาศเย็นๆหนาวๆนะปิ้งย่างชาบูมานะเย็นนั่งทำตรงนี้แบบเพื่อนมาหรือใครมาอย่างเงี้ยใครมาเยี่ยมเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นไม้หมดเลยใช่ไหมใช่ก็ไม่ได้อยากให้เป็นไม้หมดเพราะว่าเรายังอยากคีปดีเทลของปูนของคันยื่นอะไรเนี่ยในรอบๆบ้านในหลายๆจุดไม่เหมือนกันหลังจากที่มาอยู่เชียงใหม่นี่คือเข้าปีที่4เข้า5ใช่รู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราต้องอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้มันมีเรื่องอะไรที่เราต้องปรับตัวไหมหรือว่าหลังจากที่เนี่ยได้สร้างบ้านนี่ก็คือเป็นบ้านหลังแรกเลยที่แบบสร้างที่ออกแบบเองสร้างเองด้วยของตัวเองเพราะก่อนหน้านี้ก็คือตอนอยู่กรุงเทพก็อยู่แบบบ้านจัดสรรบ้านโครงการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอย้ายมาอยู่นี่ก็ตั้งใจเลยว่ายังไงเราว่าสถาปนิกอ่ะเหมือนฝันของทุกสถาปนิกนะอยากทำบ้านตัวเองอะไรเงี้ยก็ปรับตัวตรงที่ว่าเราคนเมืองทั้งคู่กับแฟนอะไรเงี้ยพอมาอยู่นี่ก็ค่อนข้างอยู่ในที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยทุ่งนาพอเรามาอยู่แล้วเรานอกจากมันสงบแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอเนี่ยมันไม่ใช่แค่สวยนะมันก็จะมีเรื่องแมลงเพราะด้วยความที่รอบๆเป็นแบบทุ่งนาหมดแล้วเราเป็นพอตอนคืนอ่ะเราเป็นเหมือนตะเกียงดวงเดียวที่อยู่กลางทุ่งนาอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบว่าแมลงก็จะมาลุมมาเต็มเลยจ้าเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกัน
กันอยู่เช่นเราปิดประตูหน้าต่างก่อนมืดเปิดไฟล่อข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้เข้ามาในบ้านแล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีเรื่องที่ว่าเขาทำนาเนอะเรามาอยู่ในที่ของเขาที่วิถีเขาแบบว่าจะมีการพ่นยาบ้างการเผาบ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวไปอย่างยาเงี้ยมันก็จะมีช่วงที่เขาพ่นอยู่เงี้ยเราก็พอเขามาละเริ่มละเราก็ปิดประตูบ้านเขาก็จะพ่นอยู่แป๊บนึงแล้วมันก็โอเคด้วยลมด้วยอะไรมันก็กลิ่นมันก็หายไปอะไรเงี้ยเผาก็เหมือนกันที่นี่คือถามว่าเผาไหมเขาก็ยังเผาอยู่ด้วยวิธีของเขาเขาแบบไม่อยากจะไถกบเราก็เข้าใจนะว่ามันมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่ารักอย่างคุณลุงที่เขาทำอยู่รอบๆมาเขาก็จะเผาแบบนิดๆหน่อยๆเป็นเหมือนเป็นวิธีเผาแค่ตอสั่งข้าวเพื่อให้มันไถง่ายนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาพอถึงแต่บ้านเขาก็เว้นให้เรานิดนึงแต่ควันมันก็ลอยมาแล้วแต่ก็เป็นความน่ารักที่เราเห็นก็คือเจอกันก็ทักทายลุงครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยเรามาเป็นคนอยู่ใหม่คนแปลกถิ่นอะไรเงี้ยเราเจอใครเราก็ทักทายว่าเขาไปหมดอะไรเงี้ยหรืออย่างเรื่องฝุ่นก็ตรงก็เคยโพสต์เหมือนกันนะใช่ไหมใช่ตอนจังหวะมานี่เคยเหมือนเคยโพสต์เล่นๆแต่ว่ามีเพจดราม่าเอ็กดิทอะไรเงี้ยเอาไปทำเป็นคือแบบภูเขาหายไปหมดเลยคือค่า PM วัดนี่แบบ500ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอะไรเงี้ยแต่ก็คือเป็นช่วงใช่ไหมช่วงสั้นๆอะไรเงี้ยมันช่วงคือเอาจริงเชียงใหม่หลักๆก็จะหนักช่วงแบบมีนาเมษาแต่มันก็จะช่วง2เดือนแต่ปีนี้ก็ยังถือว่ายังน้อยยังมาช้านะอะไรเงี้ยเราก็ปรับตัวฝุ่นก็ปิดประตูซีลบ้านให้ดีเปิดเครื่องฟอกทำไม่ได้ได้แค่นั้นจริงๆแล้วปรับตัวไปใช่อย่างการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยก็ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเลยการกินอยู่อะไรเงี้ยบางทีเราจากเมื่อก่อนเราอาจจะเคยชินกับการแบบไปซูเปอร์อะไรเงี้ยหลังตอนนี้ก็ตลาดอย่างนี้ก็กาดเจอลุงกาดเจดีอะไรซื้อกับข้าวบ้างมาทำเองบ้างซื้อเขากินบ้างอะไรเงี้ยจริงมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องมาปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ที่เรามาอยู่นะใช่เอาจริงถ้าคนมาอยู่อย่างนี้ก็ต้องชอบความสงบนิดนึง